สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับเป็นไม้แขวนเสื้อพลาสติกเนื้อค่อนข้างดีหน่อยครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของชั้นวางของกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากไม้แขวนพลาสติกครับผม